ในสงครามยุคใหม่ความจริงไม่ได้ถูกค้นพบด้วยดาวเทียมลับหรือสายลับในเงามืดอีกต่อไปแต่ว่ามาจากสมาร์ทโฟนในมือของคนธรรมดาเมื่อวิดีโอสั้นๆบน TikTok ภาพที่ถูกอัปโหลดขึ้น Instagram หรือทุกข้อมูลสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนเข้าถึงได้กลายเป็นอาวุธลับของประชาชนที่ฉีกหมอกแห่งสงครามให้โปร่งใสและทำให้ความจริงนั้นไม่อาจถูกบิดเบือนได้ต่อไปพบกับเรื่องราวของโอซินเครือข่ายข่าวกรองภาคประชาชนพลังที่มองไม่เห็นซึ่งกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันครับในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลไหลเวียนรวดเร็วและหนาแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครอบครองอาวุธรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องมีระเบิดไม่ต้องใช้สายลับและไม่ต้องพึ่งดาวเทียมลับของรัฐแต่อนุภาคมากพอจะเปิดโปงความจริงของโลกได้นั่นคือโอซินข่าวกรองจากแหล่งข้อมูลเปิดที่อาศัยเพียงรอยเท้าดิจิทัลบนอินเทอร์เน็ตและฐานข้อมูลสาธารณะแล้วแปลข้อมูลดิบที่ใครๆก็เข้าถึงได้ให้กลายเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้โอซินคือกระบวนการรวบรวมประเมินและวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งสาธารณะตั้งแต่โพสต์รูปภาพและวิดีโอจากพื้นที่ขัดแย้งไปจนถึงภาพถ่ายดาวเทียมพาณิชย์ที่ตรวจสอบการเคลื่อนพลหรือความเสียหายของเมืองรวมถึงบันทึกรัฐฐานข้อมูลสาธารณะรายงานวิชาการหรือทะเบียนธุรกิจทุกข้อมูลคือชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ช่วยสร้างภาพรวมของความจริงนักวิเคราะห์โอซินใช้เทคนิคตรวจสอบภาพตัดต่อจับพิรุธข้อมูลบิดเบือนและเปิดเผยสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นในสงครามอย่างซูดานหรือยูเครนเพื่อลดหมอกแห่งสงครามและทลายการโฆษณาชวนเชื่อที่พยายามชี้นำผู้คนผิดทางพลังของโอซินไม่ได้หยุดแค่การเปิดโปงครับแต่ว่ายังถูกใช้โดยหน่วยงานความมั่นคงทั่วโลกตัวอย่างเช่นกองทัพสหรัฐนั้นใช้เพียงภาพเซลฟี่ที่กลุ่มติดอาวุธโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อระบุตำแหน่งคอมมานด์โพสต์ของ ISIS ก่อนส่งกองกำลังเข้าโจมตีและทำลายได้ภายใน22ชั่วโมงเช่นเดียวกับการตรวจสอบการละเมิดสัญญาหยุดยิงหรือการติดตามการเคลื่อนพลในพื้นที่ปั่นป่วนซึ่งข้อมูลทางการมักไม่โปร่งใสโอซินจึงไม่ได้หมายถึงเฉพาะข้อมูลลอยๆในอินเทอร์เน็ตแต่คือวิวัฒนาการของข่าวกรองยุคใหม่พลังที่กระจายจากมือรัฐบาลสู่มือของประชาชนและกำลังเปลี่ยนวิธีที่โลกค้นหาความจริงอย่างสิ้นเชิงในอดีตหน่วยข่าวกรองคืออาณาจักรลี้ลับที่รัฐผูกขาดอย่างเหนียวแน่นทุกข้อมูลถูกเก็บไว้หลังกำแพงแน่นหนาที่ต้องพึ่งพาสายลับการดักฟังเครื่องบินสอดแนมและดาวเทียมจารกรรมที่มีความละเอียดสูงเพื่อหาคำตอบว่าศัตรูกำลังคิดอะไรและจะทำอะไรต่อไปข้อมูลสำคัญถูกจำกัดเฉพาะผู้นำระดับสูงและแบ่งเป็นส่วนย่อยเพื่อป้องกันการรั่วไหลเป้าหมายสูงสุดคือเข้าถึงเจตนาทางยุทธศาสตร์ของผู้มีอำนาจสิ่งที่รัฐบาลแต่ละชาติเก็บงำเป็นความลับสูงสุดแต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลยุคที่ข้อมูลหลั่งไหลแบบไร้ขอบเขตและเหตุการณ์ปรากฏต่อสายตาคนทั่วโลกแบบเรียลไทม์ภูมิทัศน์ของข่าวกรองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงกลุ่มสืบสวนอิสระที่ไม่ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนราชการเริ่มใช้เครื่องมือออนไลน์และเทคนิคใหม่ๆเพื่อจัดระเบียบและวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลด้วยความเร็วจนรัฐเองยังตามไม่ทันองค์กรอย่าง Bellingcat นักข่าวสายสืบสวนและกลุ่มสิทธิมนุษยชนใช้โอซินเปิดโปงอาชญากรรมสงครามและคอร์รัปชันที่ครั้งหนึ่งรัฐเคยซ่อนไว้ได้อย่างแนบเนียนไม่เพียงเท่านั้นในโครงการ Stop Child Abuse Trace and Object ของ Europol คือโครงการที่ใช้พลังประชาชนเข้าสู้กับคดีสื่อล่วงละเมิดทางเพศเด็กโดยประชาชนทั่วโลกสามารถช่วยระบุต้นกำเนิดของวัตถุเหล่านั้นได้จากภาพหรือวิดีโอเช่นประเทศเมืองแบรนด์ร้านค้าหรือแม้แต่สถานที่เฉพาะเพื่อยืนยันพิกัดสถานที่เกิดเหตุช่วยเหลือเหยื่อและจับกลุ่มผู้กระทำผิดซึ่งก็สามารถช่วยนำเด็กออกจากอันตรายได้อย่างน้อย30รายโครงการประสบความสำเร็จมากจนหลายประเทศนำโมเดลนี้ไปใช้ด้วยวันที่17กรกฎาคมปี2557เที่ยวบิน MH17 ของมาเลเซียแอร์ไลน์ลอยผ่านท้องฟ้ายูเครนตะวันออกที่ระดับ 33,000 ฟุตก่อนที่สัญญาณสื่อสารจะถูกตัดขาดและเครื่องบินทั้งลำตกลงพื้น298ชีวิตจาก18ประเทศเสียชีวิตทันทีคนทั่วโลกขณะนั้นต่างพากันตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรท่ามกลางการปฏิเสธจากทั้งรัสเซียและยูเครนความจริงถูกปิดบังจนไม่อาจหาผู้รับผิดชอบได้ในความสับสนนี้เอเลียส ฮิกกินส์บล็อกเกอร์ชาวอังกฤษตั้งคำถามว่าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นเครื่องมือสืบสวนรูปแบบใหม่ได้หรือไม่นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Bellingcat
กลุ่มสืบสวนอิสระพวกเขาเริ่มเรียงจิ๊กซอว์จากภาพถ่ายและวิดีโอที่พลเรือนโพสต์ลงโซเชียลสร้างไทม์ไลน์การเคลื่อนที่ของระบบขีปนาวุธอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นไม้ที่เอ็นมุมเดียวกันป้ายร้านค้ารอยแตกบนถนนไปจนถึงเงาของวัตถุทุกองค์ประกอบถูกรวมเป็นหลักฐานที่ชี้ตำแหน่งจุดยิงได้อย่างแม่นยำการสืบสวนยังพบเบอร์โทรศัพท์บนรถบรรทุกที่ใช้ขนระบบขีปนาวุธซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นของลานจอดรถในพื้นที่ของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนก่อนระบุรุ่นอาวุธที่ใช้ยิงคือบัค332จากลักษณะเฉพาะที่ปลอมแปลงไม่ได้เช่นรอยบุบรอยเปื้อนสีเครื่องหมายบรรทุกและรอยไหม้เหนือท่อไอเสียซึ่งตรงกับภาพจากหน่วยทหารรัสเซียข้อมูลจากโซเชียลของทหารและหลักฐานการเคลื่อนพลชี้ว่าบัค332มาจากกองพลป้องกันอากาศที่53เมืองคูสรัสเซียภาพควันและภาพดาวเทียมพาณิชย์ระบุตำแหน่งจุดยิงในทุ่งนาทางใต้ของเมืองสนิทนีพร้อมรอยไหม้และรอยลากบนพื้นดินที่ปรากฏหลังเหตุการณ์1 วันสื่ออย่าง Daily Telegraph และ Mashable ลงพื้นที่ตรวจสอบและพบหลักฐานตรงตามพิกัดของ Bellingcat ท้ายที่สุดทีมสอบสวนร่วมระหว่างประเทศยืนยันผลการสืบสวนของ Bellingcat และนำหลักฐานเข้าสู่ศาลเนเธอร์แลนด์ชี้ชัดว่าขีปนาวุธถูกยิงจากพื้นที่ของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอาวุธถูกนำเข้าจากรัสเซียและถูกรีบขนกลับข้ามพรมแดนไม่นานหลังเหตุการณ์นี้ทำให้โอซินถูกยกระดับสู่เวทีโลกและเป็นครั้งแรกที่คนทั่วไปจำนวนมากได้เห็นพลังของมันด้วยตาตัวเองในสงครามยูเครนรัสเซียในปี 2022 ตั้งแต่วันที่รัสเซียเปิดฉากรุกรานเต็มรูปแบบโอซินกลายเป็นอาวุธลับของประชาชนที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่อย่างสิ้นเชิงภาพถ่ายจากชาวบ้านวิดีโอ TikTok ของทหารรัสเซียโพสต์ Instagram ของกองกำลังเชเชนรวมถึงภาพดาวเทียมพาณิชย์ที่เปิดให้ดูบนเว็บถูกนำมาร้อยเรียงอย่างมีระบบจนกลายเป็นเหมือนแผนที่ GPS ที่เผยการเคลื่อนพลของกองทัพรัสเซียแบบเรียลไทม์ผู้คนธรรมดาที่บันทึกเหตุการณ์ไว้โดยไม่รู้ตัวกลับสร้างหลักฐานสงครามที่สำคัญที่สุดของศตวรรษที่ 21และเป็นครั้งแรกที่ประชาชนทั่วไปสามารถมีส่วนกำหนดความจริงของสงครามด้วยมือของตนเองบทบาทโดดเด่นที่สุดของโอซินคือการสร้างความโปร่งใสในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและการบิดเบือนเช่นเหตุสังหารหมู่ที่เมืองบูชาเบลลิงแคทและนักสืบออนไลน์ทั่วโลกใช้ภาพถ่ายดาวเทียมและการระบุพิกัดเชิงภูมิศาสตร์พิสูจน์ว่าร่างผู้เสียชีวิตปรากฏอยู่บนถนนในช่วงที่กองทัพรัสเซียยังควบคุมพื้นที่ขัดแย้งกับคำอ้างของรัสเซียที่บอกว่าศพถูกนำมาวางในภายหลังเงาอาคารรอยล้อบนพื้นถนนลำดับเวลาในภาพดาวเทียมล้วนเป็นหลักฐานที่ปิดประตูทุกข้อโต้แย้งและเผยความจริงที่ไม่อาจซ่อนอยู่ใต้หมอกแห่งสงครามหรือกลบด้วยการโฆษณาชวนเชื่อได้อีกต่อไปปัจจุบันโอซินทรงพลังขึ้นอย่างมากด้วย AI แต่กำแพงสำคัญก็กำลังตั้งขึ้นเช่นกันเมื่อการเข้ารหัสแบบ end-to-end ทำให้ข้อมูลที่เคยสืบค้นได้ง่ายกลายเป็นพื้นที่ปิดแม้แต่แพลตฟอร์มเองก็อ่านไม่ออกอีกทั้งบางรัฐเช่นอิหร่านเคยปิดอินเทอร์เน็ตทั้งประเทศในไม่กี่ชั่วโมงเพื่อหยุดยั้งการไหลของข้อมูลยามเกิดความไม่สงบทำให้นักวิเคราะห์ต้องพึ่งข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมหรือข้อมูลก่อนการชัตดาวน์เท่านั้นอีกทั้งปริมาณข้อมูลที่หลั่งไหลทุกวินาทีทำให้ข้อมูลจริงถูกกลบด้วยข้อมูลขยะอีกทั้งการเกิดขึ้นของ Deepfake ทำให้การแยกแยะหลักฐานจริงและหลักฐานปลอมยากกว่าเดิมเนื่องจากข้อมูลใกล้จะแยกไม่ออกด้วยตาเปล่ามีการสร้างคลิปปลอมของผู้นำรัฐบาลภาพการรบหรือหลักฐานสงครามเพื่อสร้างบิดเบือนความจริงซึ่งทำให้ประชาชนและแม้แต่ผู้นำรัฐบาลสับสนโอซินกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่3จุดเปลี่ยนจากแรงงานมนุษย์เข้าสู่การใช้ปัญญาประดิษฐ์อย่างเต็มรูปแบบด้วยระบบอัลกอริทึมช่วยตรวจจับข้อมูลแบบที่ตามนุษย์มองไม่เห็นหรือยากต่อการสังเกตเช่นตรวจจับอาวุธจากวิดีโอจำนวนมหาศาลด้วยคอมพิวเตอร์วิชั่นพร้อมใช้แบบจำลองสถิติคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าตั้งแต่จำนวนผู้เสียชีวิตในความขัดแย้งไปจนถึงโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองปัจจุบันเครื่องมือโอซินถูกใช้ตรวจจับฐานทัพและตำแหน่งขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์รวมถึงติดตามความตึงเครียดในอ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุซทำให้โอซินกลายเป็นเทคโนโลยีที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองเช่นบริษัทโอซาวูจากยูเครนหรือ Recorded Future จากสหรัฐเนื่องจากมันช่วยทำให้หมอกแห่งสงครามบางลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนประชาชนและสื่อทั่วโลกสามารถตรวจสอบข้อมูลได้เกือบเรียลไทม์ CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้น
โดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ